ฟิลทำเฮี้ยอะไรอ่ะ อ๋อฝนตก การเสื้อผ้าเปียกเว้ยนี่คือการเสื้อผ้าเปียกอย่างถูกต้องถูกวิธีนะฮะแม่ไม่มีใครรู้จักเราเว้ยแม่งทำเลยเถอะไปเร็ว ไอ้เหี้ยไปคนเยอะกันนี้ เดี๋ยวกูเก็บเอาสักก่อนดิ เอาแล้วเขาขับแล้ว วิธีการออกบ้านโดยไม่ให้เสื้อผ้าเปียกฝนเว้ยอันนี้ครับ แต่ตัวมึงเปียกอ่ะ ผมก็เปียก ผมก็เปียก ต่อไปเดินเข้าห้างนะฮะ เรื่องไหนเอาเราไปทำก็ลองทำดูได้วิธีการออกจากบ้านฤดูฝนโดยที่ไม่ให้เสื้อผ้าเปียกฝนนะไม่ต้องมองรถยนต์เลยครับเกิดใครไม่มีรถยนต์แม่ไม่ต้องอายใครไม่มีใครรู้จักเรา เอาเจอแล้วหนา นั่งแอคดูสาวเลยเฮี้ย ที่ไม่ใส่หมวกอ่ะ แล้วกินสำเร็จไอ้พวกกูตากฝนมาแล้วมึง ตากฝ